บของกลับบ้านนะครับโดนน้ำปากคนแรกวันหินคนแรกชาวแคมป์นะครับวันนี้เรากำลังเดินทางไปที่จังหวัดสระบุรีนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปแคมป์ที่ชะอมนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะดูว่าวันนี้เราจะอยู่รอดจนถึงวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าเราจะได้เก็บของกลับบ้านนะครับเพราะว่าช่วงนี้พายุเข้าด้วยนะครับแล้วก็สถานที่ที่เราจะไปเนี่ย2 วันก่อนหน้านี้ครับก็เจอน้ำป่าด้วยแล้วก็มีข่าวของตำบลชะอมด้วยนะครับว่าจมอยู่ในน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะมีสภาพยังไงนะครับคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับก่อนจะไปรับชมนะครับฝากกดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอด้วยนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปหาที่กางเต็นท์กันก่อนนะครับ
บนนี่เหรอ บ้านเขาอยู่ข้างบนแต่อยู่ที่นี่ได้ไหมนี่มาด้วยกันใช่ไหม ใช่ค่ะ ลูกค้าที่ดาวชิปมามันจะเข้ามาอยู่เราไม่อยู่ได้เพราะว่า มีเดียวอะไรยี่ห้ออะไร ถามว่าคุยว่าค่ะหรอ ข้างในเต็มหมดแล้วครับตรงนี้กำลังโอเคนะเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ น้ำสิบมาหาเฮาซะบ่ ฮะ ตัวนี้ ว้าวมันตัวแล้วแม่ น้ำปลามันหมดมันไปแล้วมันไปเลยมันก็คือน้ำท่วม จากแล้วถ้าฝนตกมาอีก โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ที่กลางเต็นท์เรียบร้อยนะครับ ได้เป็นริมน้ำทริปนี้เรามา3เต็นท์นะครับ มา6คนครบแก๊งเหมือนเดิมครับ อืม แต่ของลงมาซื้อแต่เราคิดดีไปบ่ได้เอาของลงแล้วเดี๋ยวเอาออกแล้วได้ยินเรา ก็แย่งคือว่าเราไป เพราะว่าเอาของลงมาซื้อ กำลังดับ เวลาบ่ได้ รถนั้นจอดตรงนี้ จอดเข้าแล้วก็เอาของลงมาซื้อ โ
ครับตอนนี้เราก็กางทับเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นี่อากาศตอนกลางวันนี่ค่อนข้างจะร้อนนะครับถ้าไม่มีฝนนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำนะครับ อันนี้คือที่เรากางเต็นท์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินไปดูห้องน้ำห้องน้ำก็อยู่ไม่ไกลนะครับเดินมาแค่นิดเดียวพอเดินเข้ามานะครับก็จะเจอกับซิงค์ล้างจานนะครับมี2 ฝั่งละ2 ซิงค์นะครับแล้วก็มีน้ำยาล้างจานให้ด้วยแล้วก็มีที่ล้างจานน้ำค่อนข้างแรงนะครับถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำอันนี้เป็นห้องสุขาห้องส้วมโอเคอันนี้เป็นของฝั่งผู้หญิงครับก็จะมีห้องน้ำฝั่งนี้น่าจะเป็นห้องอาบน้ำครับแล้วก็มีอ่างล้างหน้าให้3 จุดครับเดี๋ยวเดินไปดูห้องน้ำผู้ชายโอเคห้องน้ำฝั่งผู้ชายนี้ก็จะมีอ่างล้างหน้าให้3 อ่างเหมือนกันนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นห้องอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับฝั่งนี้3 ห้องแล้วก็ด้านหลังจะมีโถฉี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องสุขานะครับ3 ห้องเดี๋ยวพามาดูห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับจุดนี้จะอยู่ฝั่งทางเข้านะครับทางเข้าจะมาตรงนี้แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะด้านหน้าก็จะมีอ่างล้างหน้าแล้วก็ด้านในก็จะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็เป็นห้องส้วมในตัวตรงนี้จะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ทางด้านหลังก็จะเป็นโถฉี่ของผู้ชายนะครับวันที่ผมมานี่พื้นที่ค่อนข้างแฉะนะครับเพราะว่า2 วันก่อนนี้เจอน้ำป่าแล้วก็มีพายุเข้าด้วยนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมนะครับ แล้วก็มีเครื่องเล่น ให้เด็กเล่นด้วยนะฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองโอเคตรงนี้นะครับที่2 วันก่อนนี้เจอน้ำป่าขึ้นมาถึงชั้นแรกเลยนะตรงเนี้ยตรงนี้ก็โดนน้ำเซาะไปครับ2 วันก่อนโอเคฮะก็ได้เวลาเปิดครัวแล้วนะครับ วันนี้มีเนื้อไส้อ่อน เนื้ออะไรคะ อาหารหลักครับส้มตำ ถุงดำมาได้แม่ พูดได้สิตำมือนี่ แค่ถุงดำเลย วันจ แต่ ำ รสชาติ ถุงขยะไหม รสชาติเอาแบบใดอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ปะ ปลาหมูขึ้นใส่ผงชูรสเยอะๆค่ะอ้วนหน่อยใส่มะขามอ่อนนะ ถ้าใครเจอเราก็สามารถถือจานมาได้นะครับมาขอชิมรสชาติได้ ต้มตัวนึงแค่น้ำตัวนึงเลยมันก็ไม่เหมือนแห้ง ที่ดูนี่ ตายดีมากพอดีแล้วเขาพอดี แต่ว่านี่มีบริเหตุที่เขาเห็นตามมือเห็นตลอด ไปนึ่งวันไหนสุดยอด โอเคครับก็ได้เวลามื้อเที่ยงนะครับ วันนี้มีส้มตำแล้วก็ เปิดได้ หมูย่างซี่โครงนะครับ เสือร้องไห้อยู่ไหนอ่ะเนี่ย มีขนมจีน เอาป่ะแล้วจะเอาอันที่เอาป่ะเพราะท่านเอาแม่งเลยพี่ใส่ผ้าอยู่กินน้ำเปล่านี่ใส่ผ้าอยู่ผ้าอยู่สายเอาพัดลมหน่อยอยู่แต่พัดลมหน่อยนี่เลยป่ะเอาพัดลมหน่อย ท่านไปซื้อพัดลมเนี่ย
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าถ้าจะมากางเต็นท์ที่นี่เนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้าง แล้วก็มีค่าบริการอะไรบ้างนะครับถ้านำเต็นท์มาเองเนี่ยครับจะมีค่าบริการคนละ250 บาทต่อคืนนะครับ แต่ถ้ามีกางทับด้วยก็จะจ่ายเพิ่มนะครับ250 บาทต่อคืน แต่ถ้ายังไม่มีเต็นท์เนี่ยก็สามารถมาเช่ากับที่นี่ได้นะครับ หลังละ 1,000 บาทต่อคืนนะครับ แล้วก็มีแอร์ให้เช่าด้วยนะครับ คืนละ200 บาท แล้วก็มีอุปกรณ์แคมปิ้งอื่นๆด้วยนะครับ สามารถมาเช่าที่นี่ได้ครับสำหรับที่นี่นะครับลานกลางเต็นท์ก็ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยวันที่ผมมานี่คือคนเยอะมากนะครับ คือถ้าจะมาที่นี่ผมแนะนำให้มาวันธรรมดานะครับ แล้วก็ที่ล้างจานห้องน้ำสะดวกสบายนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับลานจอดรถก็ใหญ่ครับรองรับรถได้หลายคัน หน้าลานกลางเต็นท์นะครับก็จะมีลำธารสามารถลงไปเล่นน้ำได้นะครับ ที่นี่ก็จะมีห่วงยางให้เล่นฟรีนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีคาเฟ่ให้บริการด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นวันเสาร์เนี่ยก็จะมีดนตรีสดทุกๆวันเสาร์เลยนะครับมีเสียงแล้วทีนี้กลัวเมียได้ยินโอ้ยตายพูดมาอุราช้ำหนักใช่ไหมเนี่ยขอบคุณ
คุณมากๆกันแล้วกันนะครับทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับร้องเพลงนี้ให้ฟังนะครับ การอาบน้ ไม่ต้องยืนทากันเลย ำ มาครับเพื่อน มองเขาจอดรถกับมี กินก้อยเนื้อ มองเขาในนี่ของน้ำบอกว่ามีเลยมั้ยที่สองบอก ต้องจอดรถกันนี่ กินได้เยอะวะตอนใหญ่กินได้ปะ อันนี้ซอยจุ ถ้ากินได้เยอะมาตอนใหญ่ กินได้ เขาว่าใหญ่ไปเลยหรอก กินได้ มีหน่อยใหญ่ เอาหมกเพื่อน อันนี้ไก่ใต้น้ อันนี้หนึ่ง ำ เอ็นวัน อันนี้ย่าง ครับ ย่างไส้ เอ็นขายได้ ใส่ย่าง สั่ง สั่ง ไส้ ใหญ่ ย่าง มา สั่งใหญ่ไส้ย่าง กี่อยู่บ้าน ชาบู อยู่บ้านที่กินดูครับก็เลย น้ำไปเพิ่มหรอ ต้มตำไง คนแรกมันหินหมดเลย ตัวหัวยืนมือหมดแล้ว เจ๊ตอนร้านรักอะไรก็ทำไม่ได้ถ่าย ไปรถไปถ่ายอยู่ร้านหลักเลยเดี๋ยวขับรถไปให้ว่าอยู่ ปลามันทางมาแข้งไหมเขาทำที่ทางแห้งเถอะเดี๋ยวเกือบกับ50,000ดอก ถ่ายไปเลยถ่ายยัง โอเคครับเพื่อนๆก็ที่นี่นะครับก็จะอยู่ที่ตำบลชะอมนะครับอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับถ้าใครจะมาเนี่ยก็สามารถจอง
ได้ผ่านทางเพจนะครับ ที่นี่จะไม่รับ walk in นะครับ จะต้องจองก่อนนะครับ ถึงจะเข้าพักได้นะครับ ก็จบลงไปอีกทริปหนึ่งนะครับสำหรับทริปบายแคมป์จังหวัดสระบุรีนะครับทริปนี้ก็เราอยู่รอดนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนก็ฝนตกไม่หนักมากนะครับ ตกปล่อยๆครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ